ว้าวพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วขนลุกเลยดอกว่านหางจระเข้ขึ้นอีกแล้วตอนนี้เราอยู่ชั้น4นะก่อนหน้านี้เราอยู่ชั้น5ใช่ไหมนี่ก้านเรายังไม่เคยหักเลยนี่ก้านแรกนี่ก้านที่2และอันนู้นน่ะที่พิงอยู่น่ะเนี่ยก้านที่3โอ้แล้วมาวันนี้โอ้เห็นแล้วขนลุกจริงๆทุกคนเห็นแล้วขนลุกดูสิขนค่อยลุกอีหลีสาธุสาธุเด้อมาค้ำมาคูณเฮงเฮงรวยรวยปังปังเด้อนี่ดอกที่4แล้วนะทุกคนตอนอยู่ชั้น5ขึ้นมา3ดอกนะคะมี1มี2แล้วก็3นู่นอันนี้ดอกที่4ของชั้น4ให้ดูเฮงเฮงรวยรวยปังปังมาค้ำมาคูณมาปกป้องเด้อสาธุสาธุ